สตอนครับสตอนครับโอ้โหไม่ขึ้นสตอนอย่างเดียวเลยเอารอดไหม ไม่รอดขึ้นไม่รอดเชือดหัวไม่รอดปรับเยอะไปหน่อย15 กรัมนะครับทำยากมากจากเดิมทำอยู่3 กรัมกว่า4 กรัมพอเปลี่ยนเป็น15 กรัมนี่เหมือนอยากจะบ้าครับ ไม่ขึ้นไม่รอดใช่เอาป่าปามเอาเข้าไปเอ้ยทำนานเว้ยอย่าค้างเว้ยลงมาเอาแล้วเว้ยติดแล้วครับลงมาแล้วครับรอดไหมครับโอ้ยจะรอดไหมหมายสอยอยู่ไหนครับโอ้โหครับไปแล้วครับนี่ฮะ15 กรัมสปทเกณฑ์ใหม่ครับได้แค่นี้